สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Real Fan นะครับวันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าทำไมรถไฟความเร็วสูงของจีนจึงนำหน้าสหรัฐอเมริกาซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้ก็มาจาก Wall Street Journal ได้กล่าวถึงรถไฟความเร็วสูงของ2ประเทศดังนี้นะครับจีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมระยะทางกว่า 44,74 กิโลเมตรและในการจัดอันดับ10รถไฟที่เร็วที่สุดในโลกพบว่ารถไฟของจีนนั้นติดถึง4อันดับรถไฟความเร็วสูงเส้นทางปักกิ่งเซี่ยงไฮ้วิ่งด้วยความเร็ว350กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทางกลับกันระบบรถไฟความเร็วสูงของสหรัฐอเมริกามีระยะทาง735กิโลเมตรเท่านั้นโดยที่รถไฟอะเซล่าของ Amtrak ที่เร็วที่สุดทำความเร็วได้ถึง240กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งการใช้ความเร็วนี้จะใช้เพียงไม่กี่นาทีในบางส่วนของเส้นทางเท่านั้นตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาจีนได้ขยายโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็มีโครงการรถไฟความเร็วสูงหลายโครงการที่มีทั้งความล่าช้าและบางโครงการก็ถูกยกเลิกไปซึ่งทาง Wall Street Journal ก็ได้วิเคราะห์เป็นข้อดังนี้นะครับข้อแรกทางรถไฟในสหรัฐอเมริกาจะพบว่ามีทางรถไฟบางส่วนที่เป็นทางเดิมที่สร้างมาเกือบ100ปีอีกทั้งยังมีสะพานและอุโมงค์ที่เก่าทางรถไฟถูกใช้ในการขนส่งสินค้าและขนส่งผู้โดยสารในทางเดียวกันมีจุดตัดกับถนนมากมายมีรัศมีโค้งที่แคบทำให้รถไฟใช้ความเร็วไม่ได้เราจึงไม่ค่อยเห็นรถไฟอะเซล่าวิ่งด้วยความเร็วสูงเลยต่างจากของจีนที่รถไฟความเร็วสูงจะมีทางรถไฟเฉพาะมีรัศมีโค้งที่กว้างมีการสร้างทางยกระดับทำให้ปรับเปลี่ยนระดับอย่างช้าๆซึ่งทำให้รถไฟความเร็วสูงของจีนใช้ความเร็วได้อย่างเต็มที่วิ่งได้อย่างนิ่มนวลและปลอดภัย 2. สถานีรถไฟสถานีรถไฟความเร็วสูงของจีนจะตั้งอยู่บริเวณชานเมืองส่วนสถานีรถไฟของสหรัฐอเมริกาจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองซึ่งหน้าที่ของรถไฟความเร็วสูงก็คือการเชื่อมระหว่างเมืองใหญ่ซึ่งเมืองต้องมีประชากรอย่างน้อย3ล้านคนระยะห่างประมาณ300-800กิโลเมตร 3. การเกิดขึ้นของทางหลวงระหว่างรัฐในสหรัฐอเมริกาทำให้มีการใช้รถยนต์เพิ่มมากขึ้นทำให้พฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนมาใช้รถยนต์การใช้รถยนต์จึงกลายมาเป็นการเดินทางหลัก 4. รถไฟความเร็วสูงของจีนได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลได้รับการลงทุนเป็น$1,000,000,000มีหุ้นส่วนกับบริษัทรถไฟดังนั้นนโยบายเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงของจีนจึงได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและทำให้โครงการต่างๆเกิดขึ้นได้จริงส่วนของสหรัฐอเมริกาเองก็มีบริษัทรถไฟต่างชาติเข้ามาเหมือนกันแต่ก็ประสบกับปัญหาหลายอย่างเช่นการปรับรูปแบบรถไฟความเร็วสูงให้เข้ากับเมืองของสหรัฐอเมริกาและโครงการรถไฟความเร็วสูงของรัฐแคลิฟอร์เนียที่โครงการมีความล่าช้าเนื่องจากขาดเงินทุนและการสนับสนุนเดี๋ยวลองมาฟังความคิดเห็นกันนะครับว่าชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเมื่อรถไฟความเร็วสูงของจีนได้นำหน้าสหรัฐอเมริกาความคิดเห็นแรกกล่าวว่าฉันเกิดและโตในสหรัฐอเมริกาและอาศัยอยู่ที่จีนมาสักระยะหนึ่งฉันอยากจะบอกว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนเกาหลีและญี่ปุ่นพวกเขานำหน้าเราไปไกลมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเยอรมนีล้วนมีรถไฟความเร็วสูงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทางรถไฟจีนยาว 155,000 กิโลเมตรแต่ของสหรัฐอเมริกายาว 260,000 กิโลเมตรความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการขนส่งสินค้าของสหรัฐอเมริกาด้วยรถไฟมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันอยากจะบอกว่าทางรถไฟเก่าในสหรัฐอเมริกาก็สร้างโดยชาวจีนเป็นส่วนใหญ่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้วการสร้างเส้นทางรถไฟใต้ดินให้มากขึ้นมันสำคัญกว่าเมืองต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นมิตรกับคนเดินถนนมากขึ้นมีรถมากเกินไปบนถนนการขับรถในเมืองและชานเมืองค่อนข้างน่าหงุดหงิดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันมาจากเกาหลีและฉันอยากบอกว่ารถไฟความเร็วสูงมันสะดวกสบาย
กว่าเครื่องบินรถยนต์และรถประจำทางมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าที่สหรัฐอเมริกาผู้คนอยู่อาศัยแบบกระจายตัวมีความหนาแน่นต่ำผู้คนไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ตึกสูงระฟ้าเหมือนในเอเชียแต่อาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยวการขับรถหรือใช้เครื่องบินจึงสะดวกมากกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟความเร็วสูงใช้ได้กับบางเมืองเท่านั้นเช่นลอสแองเจลิสไปซานดิเอโกหรือบอสตันไปนิวยอร์กไปวอชิงตันดีซีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าระบบรถไฟใต้ดินในทุกเมืองใหญ่ของจีนยังนำหน้าสหรัฐอเมริกาไปมากอีกด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประเทศจีนมีระบบรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกระบบหนึ่งพวกเขาลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงและมีแผนการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพในทางตรงกันข้ามสหรัฐอเมริกามุ่งเน้นแต่การใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันไม่มีทางที่สหรัฐจะมีทางรถไฟความเร็วสูงยาว735กิโลเมตรแล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่าถูกต้องรถไฟความเร็วสูงจะวิ่งด้วยความเร็วสูงช่วงสั้นๆของทางเท่านั้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า735กิโลเมตรเหรอฟังดูเกินไปนะระยะทาง735กิโลเมตรจากบอสตันถึงวอชิงตันดีซีนั้นแทบไม่สามารถใช้ความเร็วได้เท่าที่ควรโครงสร้างก็ล้าสมัยทำให้การเดินทางช้าลงมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่างบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐเพียงพอที่จะก่อสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าปัญหาใหญ่อีกประการหนึ่งก็คือการล็อบบี้พวกสายการบินผู้ผลิตรถยนต์บริษัทน้ำมันจะติดสินบนฝ่ายนิติบัญญัติให้เขียนกฎหมายที่เอื้อต่อพวกเขาและจะชวนให้ต่อต้านรถไฟความเร็วสูงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสหรัฐอเมริกาพึ่งพาการเดินทางด้วยเครื่องบินและรถยนต์เป็นหลักความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประเทศจีนนั้นรัฐบาลเป็นคนที่เริ่มทำโครงการส่วนตะวันตกนั้นริเริ่มโดยสถาบันต่างๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟความเร็วสูงของรัฐแคลิฟอร์เนียหากสหรัฐอเมริกากับจีนร่วมมือกันอาจได้รถไฟความเร็วสูงในราคาถูกและการก่อสร้างที่รวดเร็วด้วยแล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่าต้นทุนแรงงานที่แคลิฟอร์เนียมีต้นทุนที่สูงกว่าชาวจีนเว้นแต่ว่าจะนำเข้าแรงงานจากชาวจีนหลังจากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความคิดเห็นนะครับว่าแคลิฟอร์เนียไม่มีทางที่จะนำเข้าแรงงานจากจีนหรอกความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าที่จีนสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงไว้นอกเมืองก็เพราะว่าจีนมีแผนที่จะขยายเมืองออกมาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสหรัฐอเมริกานั้นเน้นอุตสาหกรรมทางการทหารดังนั้นจึงไม่แปลกที่โครงสร้างพื้นฐานจะตามหลังความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันได้ข้อสรุปอยู่2 อย่าง 1. วิดีโอนี้ชี้ให้เห็นถึงการขับรถบริษัทน้ำมันยังถือหุ้นใหญ่กับรัฐบาล 2. วัฒนธรรมปัจเจกชนที่ผู้คนมีอิสระและความสะดวกสบายในการใช้ยานพาหนะของตนเองแทนที่จะใช้รถประจำทางรถไฟหรือระบบขนส่งสาธารณะถ้าฉันเป็นชาวนาในมิดเวสต์ของรัฐไอโอวาฉันจะไปสนใจรถไฟความเร็วสูงทำไมแล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่าใช่มันมีความแตกต่างมากมายทั้งวัฒนธรรมความคิดและวิถีชีวิตระหว่าง2 ประเทศในสหรัฐอเมริกาคนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดตลอดไปและไม่สนใจที่จะย้ายไปยังเมืองใหญ่ส่วนชาวจีนมีความต้องการชีวิตที่ดีกว่าในเมืองใหญ่จึงเดินทางออกจากหมู่บ้านหรือในชนบทเข้าสู่เมืองใหญ่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันไม่คิดว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงของสหรัฐอเมริกาจะมีโอกาสไล่ทันจีนได้ในอนาคตไม่ใช่เพราะเหตุผลทางเทคนิคแต่เป็นเพราะความแตกต่างในระบบของประเทศที่ดินของจีนเป็นของรัฐซึ่งสามารถเวรคืนได้รวดเร็วและการลงทุนจำนวนมากมาจากรัฐบาลกลางสามารถก่อสร้างได้รวดเร็วในสหรัฐอเมริกาเป็นไปไม่ได้ที่จะได้มาซึ่งที่ดินขนาดใหญ่เนื่องจากที่ดินเป็นของเอกชนและการประเมินด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็นอุปสรรคใหญ่เช่นกัน
ยิ่งไปกว่านั้นรถไฟความเร็วสูงก็ไม่ได้ให้ผลกำไรที่ดีรถไฟความเร็วสูงหลายสายในจีนรัฐบาลกลางสามารถให้เงินอุดหนุนเพื่อให้ดำเนินการต่อไปได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่สามารถปรับให้เข้ากับสหรัฐอเมริกาได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจีนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาเป็นอย่างนี้ก็เพราะโครงสร้างพื้นฐานที่มีรถยนต์เป็นศูนย์กลางมานานหลายทศวรรษแล้วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในสหรัฐอเมริกาจะคำนวณว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจะมีกำไรหรือไม่ในประเทศจีนพวกเขาจะคำนวณผลตอบแทนการลงทุนว่าจะเพิ่มการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวของภูมิภาคและผลประโยชน์ที่จะกระจายไปสู่ประชาชนมากน้อยเพียงใดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือในสหรัฐอเมริกาเรามีสิทธิ์ในทรัพย์สินส่วนตัวที่แข็งแกร่งการที่จะได้ที่ดินเพื่อสร้างทางรถไฟใหม่นั้นต้องใช้เงินจำนวนมากและการต่อสู้คดีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในจีนบริษัทรถไฟได้รับการอุดหนุนโดยรัฐบาลแม้ว่าการดำเนินธุรกิจจะขาดทุนแต่รัฐบาลก็ให้เงินสนับสนุนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าปิดฐานทัพทหารในต่างประเทศเราจะได้รับการฟื้นฟูด้วยเงินทุนสำหรับโครงสร้างพื้นฐานความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเราควรทำโครงสร้างพื้นฐานระบบรางให้เป็นของรัฐความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งสหรัฐอเมริกาจะตระหนักได้ว่ารถไฟความเร็วสูงไม่เพียงแต่ยั่งยืนแต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและถูกมากกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐอเมริกาจะพัฒนารถไฟความเร็วสูงเพราะบริษัทน้ำมันจะขาดทุนจากการพัฒนานี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอย่าลืมว่าต้นทุนแรงงานในสหรัฐอเมริกาสูงกว่าเมื่อเทียบกับจีนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจีนใช้รถไฟความเร็วสูงเพื่อลดมลพิษสหรัฐใช้รถยนต์เพื่อเพิ่มมลพิษแล้วความคิดเห็นนี้ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายโดยกล่าวว่าฉันเคยนั่งรถไฟชินคันเซ็นจากโตเกียวไปโอซาก้ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อระยะทางมันยาวกว่าจากนิวยอร์กไปวอชิงตันดีซีแต่มันใช้เวลาเร็วกว่าและราบรื่นกว่ามากสหรัฐอเมริกาต้องตามไม่ทันในเรื่องนี้และฉันเชื่อว่าเราทำได้และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติเมื่อรถไฟความเร็วสูงของจีนนำหน้าสหรัฐอเมริกาแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรายังมีช่องทางFacebook เพจ JB Rail Fan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ